ห้องเรียนปัจจุบันร้อนการศึกษาปัจจุบันเนี่ยเซ็งชีวิตผมนะครับไม่เคยเจออะไรมาก่อนเลยขาดการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือว่าอินเทอร์เน็ตไม่ได้แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่ฝังใจตรึงใจมาณปัจจุบันนี้ข้าเห็นเลยนะชื่อว่าปางแฟนโอ้โหยังไม่สายเกินไปที่จะประคองโลกเราให้อยู่ดูดีเหมือนเดิมศึกษาธรรมชาติปางแฟนนะครับไปแล้วอาจจะมีแฟนทันทีเลยก็ได้เนี่ยถ้าอยากรู้ว่าการเข้าใกล้กับธรรมชาติโดยผ่านค่ายเนี่ยเป็นยังไงปางแฟนเนี่ยนะมันมีทั้งพระอาทิตย์ได้เจอเพื่อนกิจกรรมการดูนกเดินป่าศึกษาธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติโอ้อย่างฝอยลมเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นที่ค่ายนี่แหละธรรมชาติก็เปรียบเสมือนลมหายใจของมนุษย์เราเท่านั้นแหละครับเหมือนมีแฟนเป็นธรรมชาติเลยอยากรู้ว่าธรรมชาตินะครับสวยงามยังไงนะครับเจอกันได้ครับวันที่ 5-8 เมษายน 2556นะครับเจอกันนะครับที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติปางแฟนเปิดประตูสู่พงไพรนะครับรักษาไว้ให้ยั่งยืนนะครับไว้เจอกันแล้วกันเนาะถูกทำร้าย